แม้จะเป็นผู้พิการที่ใช้รถวีลแชร์แทนการก้าวเดินด้วย2 ขาแต่การเดินทางด้วยรถยนต์ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับมานิตอินพิมพ์นักเคลื่อนไหวเพื่อผู้พิการทุกๆเช้าเขาจะนำรถวีลแชร์คู่ใจวางไว้ท้ายรถอย่างคล่องแคล่วด้วยตัวเองก่อนที่จะขับรถมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางคนพิการเนี่ยมันมีหลายประเภทถูกไหมครับแต่ในแต่ละประเภทก็ต้องการแก้ไขรถเนี่ยให้สามารถชนกับให้เราได้ขับได้สะดวกก็จะเห็นว่าพอใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะเจอสิ่งที่ไม่สะดวกเนี่ยเยอะมากอย่างกรณีที่จอดรถคนพิการพอเราไปคนเดียวเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆสมมติถ้าเราไปเนี่ยถ้าเราเจอเหล็กกั้นที่เราจะเห็นบ่อยๆใช่ไหมครับพอเจอเหล็กกั้นปุ๊บอุ้ยแล้วยังไงเราจะลงไปคือย้ายเหล็กกั้นเองก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกมานิตเล่าว่าปัญหาของการขับรถไปยังสถานที่ต่างๆของคนพิการไม่ใช่การขับขี่แต่เป็นปัญหาที่จอดรถซึ่งคนพิการที่ใช้รถวีลแชร์จำเป็นต้องมีพื้นที่ด้านข้างรถกว้างพอที่จะนำรถวีลแชร์ขึ้นหรือลงรถที่จอดรถคนพิการจึงเป็นสิ่งจำเป็นแต่ที่ผ่านมากลับพบปัญหาจากคนกลุ่มหนึ่งที่ขาดจิตสำนึกและนำรถมาจอดในที่ของคนพิการที่ผ่านมามานิตได้ทำคลิปวิดีโอที่ชื่อแค่อย่าจอดเบียดเบียนผมเพื่อสะท้อนข้อเท็จจริงเรื่องปัญหาที่จอดรถของคนพิการที่เป็นผลมาจากการขาดจิตสำนึกของคนบางกลุ่มมานิตพาทีมข่าวมาทดลองจอดรถยังห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเพื่อจะให้เห็นภาพของปัญหาการจอดรถของคนพิการแม้วันนี้จะไม่เจอปัญหาการจอดรถทับที่ของคนพิการแต่ต้องพบกับปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากความหวังดีแต่ขาดความเข้าใจนั่นคือการนำแผงเหล็กมากั้นที่จอดรถคนพิการซึ่งหากผู้พิการเดินทางคนเดียวตัวคนเดียวจะไม่สามารถลงจากรถมายกแผงเหล็กได้เลยถ้าคนปกติก็ยังสามารถเบี่ยงตัวเข้าออกได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคนพิการมีปัญหายกขึ้นยกลงไม่ได้เปิดประตูได้แค่แง้มๆต้องเรียนว่ามันจริงๆก็ไม่ใช่แค่คนพิการอ่ะคนที่ไม่พิการตัวอ้วนๆหน่อยก็มีปัญหาแล้วครับการให้บริการก็ยังต้องมีการปรับปรุงหมายถึงว่าเจ้าของสถานที่ทีมรปภต้องดูแลเข้มข้นหน่อยแต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคนที่ไม่พิการต้องมีสำนึกที่ดีเฮ้ยเราต้องไม่ไปจอดที่ของเขาครับหัวหน้าศูนย์วิจัยและสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมองว่าการแก้ปัญหาที่จอดรถของคนพิการจำเป็นต้องมีการรณรงค์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องอันแรกเลยต้องใกล้พื้นที่เข้าออกมากที่สุดเพราะว่าคนที่ต้องการพื้นที่ในการจอดกว้างเนี่ยเขามักจะใช้วีลแชร์หรือเครื่องช่วยเดินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นควรให้เขาอยู่ใกล้ทางเข้าแล้วก็ทางออกของสถานที่นั้นๆเช่นห้างใช่ไหมคะอาคารสาธารณะต่างๆถ้ามีพื้นที่จอดรถตั้งแต่50 คันขึ้นไปขอที่จอดรถสำหรับคนพิการ1 คันถ้า100 คันก็2 คันอย่างนี้เป็นต้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทำยังไงให้คนทั่วไปเข้าใจว่าถ้าเห็นสัญลักษณ์รูปวีลแชร์ตรงที่จอดรถแล้วเนี่ยจะไม่จอดทำยังไงให้รปภก็เข้าใจคนทั่วไปก็เข้าใจตรงนี้เป็นการรณรงค์ที่สำคัญมากกว่าเรื่องของการออกแบบไม่เพียงปัญหาที่จอดรถเท่านั้นที่จะเป็นต้องเร่งสร้างความเข้าใจผู้ช่วยศาสตราจารย์อันธิกาสวัสดิ์ศรียังมองว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการวางระบบการเดินทางเพื่อเอื้อต่อคนทุกกลุ่มทั้งคนพิการและผู้สูงอายุในการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนหรือการเดินทางในชีวิตประจำวันอีกด้วยจะทำยังไงให้ความตั้งใจดีของทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็นักออกแบบไปให้ถึงจุดหมายให้คนพิการและผู้สูงอายุก็ออกมาใช้ได้จริงๆก็คือการคิดมันทั้งระบบถ้าเจอจุดไหนที่ยังเป็นอุปสรรคจะทำยังไงให้ทุกๆคนมองเห็นว่าเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ดีต้องทำให้ดีกว่านี้อีกนะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่เคยไปเห็นที่ญี่ปุ่นว่าเขาคิดทั้งระบบจริงๆคือไม่ได้ออกแค่จากบ้านมาที่ป้ายรถเมล์หรืออะไรเงี้ยแต่มันได้ตั้งแต่ไปที่ทำงานไปโรงเรียนไปสถานที่ต่างๆในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดปัญหาที่จอดรถเป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งในการเดินทางของคนพิการปัจจุบันคนพิการยังพบปัญหาอีกมากมายในการเดินทางด้วยรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นทางเดินเท้าทางลาดหรือลิฟต์ที่เชื่อมต่อสู่ตัวสถานีรถไฟฟ้าโดยความต้องการของพวกเขาหวังเพียงจะเข้าถึงระบบขนส่งทุกรูปแบบเพื่อเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องมีคนคอยช่วยเหลือเท่านั้นสุพนัทรัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน